มทุกคนครับมันนี่พาพี่น้องเข้ามาเลาะทุ่งไฮทุ่งนาครับฝนตกครับสีผ้ามาใส่ตรงพี่น้องคลิปต่อจากคลิปว่างหันนะครับต่อจากคลิปที่แล้วสีผ้าไปสื่อตรงด้วยพี่น้องพี่น้องน้ำครับกำลังมาพี่น้องเบิ่งคงเป็นใส่ไหวนะครับประคอตัวนี้เดียวเห็นวะเนาะเห็นอยู่ดอกพอเพิ่นมาก็พอ2 คนนะครับพอเพิ่นกำลังไปเบิ่งน้ำอยู่คุณครับอาจจะอัดน้ำอยู่นะครับพาชมบรรยากาศทุ่งไฮทุ่งนาน่าจะคล้องกับญี่ปุ่นครับยุดแทงน้ำคุณพี่น้องอันนี้หน้าเพิ่นนะครับอยู่ห่างจากสิเป็นปลาปกขาวนะครับมึงหนังลนกระแทกน้ำก็ถือว่ามาบ่แห้งปานใดดอกพี่น้องเพิ่นเดี๋ยวถาไปเบิ่งตอนไปใส่ตรงเลยนะครับน้ำลนกระแทกลงห้องมาหาลัดปลาแล้วยามกลางคืนนี่พอน้ำมันไหลลงห้องพี่น้องอันนี้น่าจะของมาให้ปุ๋ยได้2 อาทิตย์เดี๋ยวขึ้นงามอยู่พี่น้องอยู่นี่จงไว้เฮ็ดข้าวกินอยู่2 งานเด้อพี่น้องฟังเรือหันก็เป็นสวนเบิดเมืองอันแต่ว่าอยู่นี่ก็ล้นอยู่ตลอดแล้วพี่น้องน้ำล้นทางเขาหน้ากับพากลางหน้าไปเลยพากลางสวนไม่ละพี่น้องบ่แม่นหน้าน้ำท่วมบักทุเรียนเด้อโอ้ยพอเพิ่นถืออุปกรณ์ไปก่อนพี่น้องอยู่นี่ก็คล้องบักพร้าวเด้อพี่น้องน้ำก็ยังใสคือเก่าเพราะว่าอัดทางน้ำเข้าไว้เรียบร้อยจากปลาเสียไปใส่เบิดกำลังมาน้ำมันคุณก็เลยมาเห็นฟังนี่น้ำขุ่นเลยปลาที่เขาเอามาปล่อยพี่น้องเห็นบ่เนาะขุ่นกำลังมาขุ่นย่างไปเลยครับมีสุดแดนบุญพี่น้องมันบ่แม่นเพิ่นมาใส่ไว้ก่อนแล้วบ่จักปลาปลาขามก็เริ่มย่างขึ้นแล้ว
ทั่วดินเด้วยพี่น้องทั่วที่สงเอามาปลูกไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาเหลืองนะครับบ่เพิ่นมาใส่ไปเลยบ่เพิ่นมาใส่ไปแล้วพี่น้องเพิ่นมาใส่หลัดเลยแหละบ่ได้ใส่ดอกนี่เพิ่นมาใส่หลัดไปก่อนแล้วพี่น้องเขามีปองใส่อยู่บ่ แล้วก็มอง ใหญ่มองครับฝั่งนี้เป็นของเพิ่นนะครับฝั่งนี้เป็นของเจ้าของโอ้กล่องก็สั้นๆเนี่ยเพิ่นมาใส่ไปก่อนแล้วหาปองไม่ใส่พี่น้องเบิ่งหมึกพริกหรือพี่น้องเอามาปลูกไว้บ่ได้มาเก็บจักเทื่อหน่วยโดนเต็มอยู่เดี๋ยวใส่แล้วก่อนจังมาเก็บไปหาถุงใส่ก่อนมาปลูกทิมๆไว้พี่น้องโอ้ยยางออกหน้าซ้ำนี่ก็เมื่อยมาเบิ่งครับว่ามือนี้สิได้มีหมองใส่บ่นะครับ มาลุ้นกันนั่นเพิ่นมาใส่หลัดไว้เพิ่นบ่มีปลาตะไคร่นะครับหยังมันหลุดบ่เฮ็ดทมให้เพิ่น เป็นไปหยอดเนาะ มันขึ้นบ่ได้มันข้า ต่ มันต่ำโพด ำนั่นลงมันตูดลงนั่นละมันเกิดลูก ใส่ได้ปองนี่บ่ เอาเกี่ยวกับ ใส่พี่น้องเพิ่นว่าใส่หรือเพิ่นที่นี่ล่ะเดี๋ยวหามุมตั้งกล้องดีๆก่อนพี่น้องได้มุมกล้องเรียบร้อยแล้วครับ เห็นบ่เนั่นเดี๋ยวสิไปพาพี่น้องเขาใส่นะครับเพอเพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่พี่น้อง
สร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับยาวไปหอดฝุ่นนะครับความยาวประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตรนี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วทางน้ำเขาทางออกก็อยู่ทั้งทีนะครับงามเฮาอ เจ้า อก ละตัวสั่นน้องหันสิ ตัวสันใหม่ป่ะเรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับพาพี่น้องเฮามาใส่ตรงนะครับอยู่หน้าฝนตกนะครับพายุเขาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ